ตะเกียงเจ้าพายุครับเยอรมันกระเช้าเล็กแบบกระเช้าล็อก1,500ครับพ่นไฟตากว้างของเพื่อนสมาชิกมาทำระบบครับนี่ครับเดี๋ยวจะทำการรื้อครับแล้วก็จะถ่ายคลิปแจ้งให้ทราบนะครับมีหัวนอกไม่มีหัวในครับไม่มีถ้วยแอลกอฮอล์ครับคืบหน้าอย่างไรจะแจ้งให้ทราบนะครับขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบสวัสดีครับ